ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่สนับสนุนโดย GrabMart เพื่อนคู่ใจยามดึกไม่ว่าสถานการณ์ไหนหิวน้ำขนมน้ำอัดลมหรือสั่งของฉุกเฉินก็สั่งได้ 24 ชั่วโมงภายในบ้านอันแสนอบอุ่นที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของสองสามีภรรยาอย่างพิมพ์และชาติที่แกล้งหยอกเย้ากันไปมาในขณะที่ทั้งคู่กำลังจัดเตรียมอาหารเย็นอยู่ในห้องครัวทันใดนั้นเสียงฝีเท้าตึงตังก็ดังขึ้นพร้อมกับภูเด็กหนุ่มวัยรุ่นผู้เป็นลูกชายที่อยู่ในชุดนักเรียนได้โผล่พรวดเข้ามาด้วยท่าทางดีอกดีใจพ่อครับแม่ครับภูสอบได้ที่หนึ่งภูบอกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นพร้อมกับโชว์ผลคะแนนสอบในมือซึ่งพิมพ์และชาติที่เห็นอย่างนั้นต่างก็ดีใจไม่แพ้กันกับความพยายามของลูกชายถ้าอย่างนั้นพ่อจะพาเราทุกคนไปเที่ยวตามสัญญาตกลงไหมจริงเหรอครับผู้เป็นพ่อพยักหน้ารับทำให้เด็กหนุ่มวิ่งเข้ามากอดซึ่งชาติก็อดไม่ได้ที่จะกอดต่อพรางลูบหัวเบาๆอย่างภาคภูมิใจในตัวลูกชายของตนและครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนดังฝันผมรักพ่อที่สุดเลยเสียงฟ้าร้องดังสนั่นทำให้ชาติสะดุ้งตื่นจากห่วงเวลาแห่งความสุขที่บัดนี้ได้หายไปแล้วชายหนุ่มเหม่อมองออกไปด้านนอกหน้าต่างท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาชวนให้นึกถึงค่ำคืนอันแสนเศร้าที่ไม่อาจลืมลงได้ชาติเหลือบไปมองนาฬิกาบนฝาผนังที่บอกเวลาตี 3ซึ่งเป็นเวลาที่เขามักจะสะดุ้งตื่นเขาตัดสินใจลุกขึ้นเดินออกจากห้องลงไปด้านล่างเพราะไม่อาจข่มตาหลับได้อีกต่อไปท่ามกลางฝนที่ตกหนักและเสียงฟ้าร้องที่ดังมาเป็นระยะชาติได้ยกแก้วเหล้ากระดกรวดเดียวจนหมดเพื่อให้ตัวเองเมาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำมันประจำทุกคืนตลอดเวลาที่ผ่านมาชาติมักเจอเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านราวกับว่าพิมพ์ยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่ไปไหนไม่นานประตูบ้านก็ถูกเปิดออกพร้อมกับภูที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมเปียกปอนไปทั้งตัวเดินขากระเพลกเข้ามากลับมาได้แล้วเหรอไอ้ภูแกรู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้วเพราะพ่อเป็นแบบนี้ไงผมถึงยังต้องกลับมาแกคิดว่าฉันมีความสุขนักเหรอที่ต้องมานั่งเห็นแกกลับมาในสภาพนี้ทุกวันเมื่อไหร่พ่อจะรู้ตัวสักทีแกพูดอะไรของแกหยุดทำตัวมีปัญหาได้แล้วที่ครอบครัวเราเป็นแบบนี้ก็เพราะพ่อนั่นแหละพ่อเป็นคนฆ่าแม่ภูตะโกนสุดเสียงด้วยความโกรธที่อัดอั้นอยู่ในใจแล้วเดินหนีขึ้นบ้านไปปล่อยให้ชาติได้แต่ยืนนิ่งกับคำพูดของลูกชายที่ทิ่มแทงหัวใจของคนเป็นพ่อชาติทิ้งตัวลงนั่งตามเดิมด้วยความรู้สึกผิดที่ถาโถมเข้ามาอีกครั้งเขาหลับตาลงพรางนึกย้อนไปถึงเรื่องราวในคืนนั้นที่ทะเลาะกับพิมพ์อย่างรุนแรงชาติพยายามห้ามพิมพ์ไม่ให้หนีไปจากตนแต่เธอก็ไม่ยอม
เพราะเธอจับได้ว่าเขาแอบมีชู้จึงมีปากเสียงกันหญิงสาวเดินฝ่าสายฝนออกมาจากบ้านก่อนจะถูกชาติที่ตามออกมารั้งเอาไว้ชายหนุ่มพยายามง้ออยู่นานจนเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวจึงได้ควักปืนที่หยิบออกมาด้วยขึ้นมาขู่แต่พิมพ์กลับไม่มีท่าทีเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยเธอเข้าแย่งปืนในมือชาติและท้าทายให้ยิงทำให้ทั้งสองยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างนานก่อนที่ปืนจะลั่นเสียงดังสนั่นทันใดนั้นร่างของพิมพ์ก็ได้ซุดลงไปนอนกับพื้นต่อหน้าต่อตาของชาและสิ้นใจไปในที่สุดชาติถึงกับสะดุ้งโยงเมื่อรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นรอยเท้าเปียกแฉะบนพื้นที่เดินเป็นทางขึ้นบันไดไปเสียงตึงตังที่ดังมาจากชั้นสองทำให้เขารีบวิ่งขึ้นไปด้านบนก่อนจะเห็นว่ารอยเท้านั้นมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของภูเขาจึงรีบเปิดประตูเข้าไปทันทีภูอยู่ไหนชาติร้องหาลูกชายพรางกวาดสายตามองภายในห้องที่มีแต่ความว่างเปล่าเขารีบวิ่งมายังหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้เพื่อชะโงกหาแต่ก็ไม่เห็นใครทันใดนั้นกรอบรูปที่ห้อยอยู่ก็ได้ตกลงมาแต่ชาติค่อยๆเดินไปหยิบขึ้นมาก็เห็นว่ามันเป็นรูปครอบครัวที่ถ่ายด้วยกัน3 คนพิมพ์สิ้นคำไฟทางบ้านก็ดับพลึบลงจนมืดสนิทเขารีบวางกรอบรูปลงก่อนจะเดินไปกดสวิตช์ไฟอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลชาติจึงล้วงหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วกดเปิดไฟฉายขึ้นส่องชาติที่ตกใจจึงรีบลดโทรศัพท์ในมือลงเมื่อเห็นใบหน้าขาวซีดของพิมพ์มายืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่มค่อยๆส่องไฟขึ้นอีกครั้งด้วยใจที่เต้นรัวอย่างลุ้นระทึกเขาถอนหายใจเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรก่อนจะเดินออกมานอกห้องพรางส่องไฟไปทั่วบริเวณบ้านที่มืดสนิทสายฝนที่ยังคงตกหนักบวกกับเสียงฟ้าร้องที่ดังมาเป็นระยะทำให้บรรยากาศภายในบ้านดูวังเวงชวนคนลุกอย่างบอกไม่ถูกพิมพ์ใช่ไหมชาติถามเสียงสั่นอย่างกล้ากลัวพรางส่องไฟไปรอบๆอย่างหวาดระแวงทันใดนั้นแสงจากโทรศัพท์ก็เกิดติดดับติดสิวะชาติร้องเสียงหลงด้วยความตกใจก่อนจะเสียหลักกลิ้งตกบันไดจนหัวกระแทกพื้นเขาพยายามประคองสติตัวเองก่อนสายตาที่พร่ามัวจะเหลือบมองขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านเขาเห็นลูกกับเมียของตนยืนอยู่เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดก่อนที่ภาพทุกอย่างจะดับวูบไปแสงอาทิตย์ในยามเช้าที่สาดส่องเข้ามาทำให้ชาติรู้สึกตัวตื่นขึ้น
ชายหนุ่มกวาดสายตามองไปรอบบ้านพลางนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนโดยที่ไม่นานนักก็มีคนเปิดประตูบ้านเข้ามาซึ่งชาก็เห็นว่าเป็นพ่อและแม่ของเขาเองที่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าอันเศร้าหมองพร้อมกับกอดกรอบรูปไว้ในโอกพ่อแม่เสียงที่เปล่งออกมานานราวกับไม่มีใครได้ยินก่อนที่ทั้งสองจะเดินทะลุร่างของเขาเข้าไปทำให้ชาติตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นชายหนุ่มรีบหันมองตามเขาถึงกับนิ่งค้างไปเมื่อเห็นกรอบรูปขาวดำ3 รูปที่พ่อกับแม่ของตนนำมาวางไว้บนพิมพ์ซึ่งมันคือรูปของพิมพ์กับภูและรูปของตัวเขาเองภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ย้อนกลับมาอีกครั้งวินาทีที่ปืนลั่นใส่พิมพ์จนเธอล้มลงภูที่กลับบ้านมาก็ได้เห็นเข้าพอดีทำให้เด็กหนุ่มถึงกับช็อกยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูกชาติที่เห็นดังนั้นก็กำลังจะเข้าไปอธิบายแต่ภูกลับวิ่งหนีเตลิดไปกลางถนนอย่างไม่ทันระวังจนถูกรถพุ่งชนไปต่อหน้าต่อตาโดยคืนนั้นชาติที่เสียทั้งลูกและเมียก็รับความจริงไม่ได้เขาเกิดคลุ้มคลั่งจนขาดสติและได้จบชีวิตตัวเองตามไปพิมพ์พี่ขอโทษชาติบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเทาก่อนจะเดินเข้าไปกอดลูกและเมียของตนด้วยความเสียใจที่ตัวเองเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดแม้จะตายจากโลกนี้ไปแล้วแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะชาติยังยอมรับความจริงไม่ได้ทำให้ที่ผ่านมาดวงวิญญาณของเขายังคงติดอยู่ในวังวนของห้วงเวลาณสถานที่เดิมซ้ำๆโดยดวงวิญญาณของภูและพิมพ์ที่กลับมาในทุกค่ำคืนนั้นก็เพื่อให้ชาติได้รู้ตัวและยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งสุดท้ายดวงวิญญาณของ3 พ่อแม่ลูกก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งขอขอบคุณ GrabMart เพื่อนคู่ใจยามดึกไม่ว่าสถานการณ์ไหนหิวน้ำขนมน้ำอัดลมหรือสั่งของฉุกเฉินก็สั่งได้24 ชั่วโมงก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องคืนหลอนผีกลับบ้านหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ